คิดจะเติมเกมคิดถึง Nario เกมบริการเติมเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยได้มากกว่าเติมเองลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับเพียงแค่คุณเติมเพชรแพ็คใดก็ได้กับร้าน Nario ครับ1แพ็คคุณจะได้รับ1สิทธิ์ในการสุ่ม VIP ครับผมโดยที่เราจะทำการสุ่มผู้โชคดีทุกๆสิ้นเดือนครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะสวัสดีครับผมแอลจาก Channel Mr. L นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงสารพันปัญหาค่าเพนนะครับค่าเพนพื้นฐานที่เป็นตัวเลขเนี่ยคิดมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงออฟเพนเมืองอวตารที่หลายคนถามเข้ามาครับว่าจะทำตอนไหนถึงจะคุ้มค่าและถ้าเกิดว่าเราอยากจะเทียบออฟเพนครับว่าอยากจะย้ายเป็นออฟเพนเปลี่ยนจากออฟธาตุมาหรือเปลี่ยนจากออฟสแตทมาเนี่ยอะไรจะแรงกว่าครับผมซึ่งอันเนี้ยผมก็ทิ้งท้ายเอาไว้ในคลิปก่อนของผมครับว่าเดี๋ยวผมจะทำเรื่องส่วนของการคำนวณออกมาให้เพื่อนๆดูกันเนื้อหาในคลิปอันนี้ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับออฟเพนที่กับออฟธาตุก่อนก็แล้วกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆจากใจเลยนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมทำเรื่องบาลานซ์2-1ออกไปเนี่ยผมได้พูดในคลิปเอาไว้ว่าถ้าเกิดมีคนกดไลค์ถึง300ไลค์ครับผมจะทำในส่วนของคลิปสูตรคำนวณดาเมจเกม ROX แบบที่เป็นเวอร์ชันอัปเดตที่ผมออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับเพราะว่าคลิปอันเดิมเนี่ยมันก็ค่อนข้างเก่าข้อมูลไม่ค่อยอัปเดตละแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งทำช่อง YouTube ใหม่ๆอาจจะยังพูดไม่คล่องอะไรเท่าไหร่ครับผมล่าสุดนี้ครับคลิปดังกล่าวเนี่ยมียอดไลค์ประมาณ500ไลค์แล้วนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆเกินคาดที่ผมคิดเอาไว้มากเลยครับเป็นคลิปที่มีคนไลค์เยอะที่สุดในช่องของผมเลยอันนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงๆนะครับก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะทำคลิปสูตรคำนวณดาเมจออกมาให้เพื่อนๆดูกันแต่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณหลังกลางเดือนหน้านะครับผมโอเคครับเรามาเริ่มเนื้อหาในคลิปวันนี้กันเลยดีกว่าครับเกี่ยวกับเรื่องของค่า penetration เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายตารางตรงนี้ครับเอามาไว้ตรงกลางๆก่อนจะได้เห็นชัดๆนะค่าเพนพื้นครับเพื่อนๆคงจะรู้กันดีว่าตัวเลขเนี่ยมันจะแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนที่มันมีค่าน้อยๆนะครับมันก็ใช้เลขน้อยเพื่อที่จะให้ได้เปอร์เซ็นต์ออกมาเยอะขึ้นยิ่งเลขค่าตัวเนี้ยเยอะขึ้นไปเท่าไหร่ครับผมมันต้องใช้ค่าเลขเยอะขึ้นเพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์ออกมาเท่าเดิมใช่ไหมครับซึ่งการคำนวณค่าตรงนี้กับผมไม่ว่าคุณจะเป็นค่าเพนที่เป็นกายภาพหรือเวทดีเฟนส์กายภาพหรือเวทค่าฟรีค่าฮิตค่าคลิที่เป็นคริติคอลเรทนะครับผมวิธีการคำนวณของมันครับจะเหมือนกันหมดเลยถ้าเกิดว่าคุณคิดค่าเพนเป็นนะครับก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับค่าดังกล่าวพวกอื่นได้ด้วยนะครับผมหลักการคิดมันเป็นยังไงครับสำหรับค่าเพนตรงนี้ครับผมลักษณะมันก็จะเป็นขั้นบันไดครับให้มองแบบนั้นเพื่อที่จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะโดยที่ทุกก้าวที่เราก้าวขึ้นไปครับมันจะใช้ก้าวละ 5% เป็นไฟนอลเพนครับผมนี่คือ1ขั้นแล้วก็ทุก1ขั้นตรงนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเลขเพนเพื่อนคุณมีค่าน้อยครับมันก็จะใช้เพนน้อยยิ่งก้าวขึ้นไปเยอะขึ้นไอ้ขั้นบันไดตรงนี้ครับความชันมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับโอเคครับมาเริ่มคำนวณกันดีกว่าครับผมสำหรับเพนครับพื้นฐานสมมุติว่าคุณมีเท่ากับ0ไฟนอลเพนก็แน่นอนว่าจะเท่ากับ 0% นั่นเองทีนี้ครับผมก้าวแรกจากพื้นขึ้นไปที่บันไดขั้นที่1ครับเราจะนับทีละ 5% อย่างที่ผมบอกไป 5% แรกตรงนี้ครับมันจะมาจากการที่เราเอาค่าพื้นที่เรายืนอยู่ณตอนนี้มีค่าเท่ากับ0ครับมาตั้งเสร็จแล้วบวกด้วยกับขั้นบันไดที่เราต้องขึ้นไปณตอนนั้นอันนี้เป็นขั้นแรกครับให้เอา25ครับผมมาคูณที่1หรือว่า0บวก25นั่นเองตรงนี้ครับมันจะเป็นค่าเพนพื้นสำหรับค่าเพนไฟนอล 5% แรกจากนั้นครับ 5% ต่อมาเป็น 5% ที่2ที่จะทำให้เรามีไฟนอลเพนรวมเท่ากับ 10% เนี่ยมันจะต้องใช้เพนพื้นเท่าไหร่ก็ต้องเอาพื้นเดิมมาตั้งก่อนครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่25ครับผมเสร็จแล้วครับเอาไปบวกกับความชันของขั้นบันไดขั้นที่2ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ25คูณด้วย2ครับหรือว่าเท่ากับ50นั่นเอง25บวก50เท่ากับ75ครับนี่คือเพนพื้นที่จะทำให้คุณได้ไฟนอลเพน 10% หรือว่าอีก 5% ต่อมาก้าวต่อไปอีก 5% จาก10ไป15ครับผมใช้เท่าไหร่เอาขั้นอันเดิมมาตั้งเลยครับแน่นอนครับ75ครับผมบวกกับ25คูณขั้นที่3ก็คือคูณ3 75บวก75เท่ากับ150ตรงนี้ครับมันจะทำให้คุณมีค่าไฟนอลเพนเท่ากับ 15% จากนั้นครับผมขึ้นไปที่อีกขั้นหนึ่งยกตัวอย่างขั้นสุดท้ายแล้วกันเป็น 20% หรือว่าขั้นที่4นั่นเองครับจะดันเพิ่มขึ้นอีก 5% จากเดิมก็ต่อค่าพื้นอันเดิมมาตั้ง150มาตั้งบวกกับ25คูณด้วย4หรือว่า100ครับผม150บวก100เท่ากับ250ก็จะมีค่าเท่ากับไฟนอลเพน 20% นั่นเองลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ครับไล่ไปเรื่อยๆเลย125 150 175 200 225ไล่ไปจนถึงจุดนี้ครับช่วงที่ค่าเพนของคุณจะเพิ่มขึ้นจาก95เป็น 100% ตรงนี้ครับมันจะเป็นบันไดขั้นที่20พอดีครับผมค่ามันก็จะเท่ากับว่าเอาค่าตั้งต้นตรงนี้ครับ 4,750 ที่ 95% เนี่ยมาบวกกับ25คูณที่20หรือมีค่าเท่ากับ500หน่วยนั่นเองครับผมตรงนี้ครับเพนดิบ500หน่วยจะให้เท่ากับ 5% Final Pen และหลังจากเลยจุดนี้ไปครับผมทุกๆค่าเพนดิบ500หน่วยครับจะให้ค่า Final Pen 5% เสมอไม่มีการเพิ่มขึ้นความชันของขั้นบันไดอีกแล้วครับและตรงนี้นี่เองครับผมเป็นอะไรที่ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ทำของมาค่อนข้างแน่น
ค่าพื้นอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะเวลาไปคำนวณในเว็บไซต์อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งไฟล์คำนวณดาเมจของผมที่เป็นเวอร์ชันเก่าของนี้ครับคำนวณแล้วออกมาไม่ตรงกันในเกมเพราะว่าบรรดาผู้เล่นที่ทำสูตรทั้งหลายครับเข้าใจเหมือนกันหมดครับซึ่งรวมตัวผมเองด้วยว่าค่าเพนพื้นฐานตรงนี้เวลาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความชันของขั้นบันไดตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับไม่ได้ตันอยู่ที่500 ต่อ 5% แต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปจนถึงอันนั้นเลยซึ่งตรงนั้นอ่ะมันผิดครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องมาคิดเลขเองให้ปวดหัวครับเพราะว่าผมได้ทำสูตรแก้ไขอันแบบที่ตรงกันในเกมเป๊ะเลยเอาไว้ในไฟล์คำนวณดาเมจของผมที่เป็นเวอร์ชัน 2.8 ไปเรียบร้อยแล้วไฟล์นี้แจกฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเห็นแก่น้ำพักน้ำแรงของผมครับอยากจะบริจาคค่ากาแฟให้ผมก็จะมีลิงก์โดเนทแปะเอาไว้ที่ในไฟล์ด้วยนะครับผมสำหรับลิงก์ของไฟล์นี้ครับผมจะแปะเอาไว้ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลยนะครับสามารถโหลดไปใช้ได้เลยนะทีนี้ครับเราพอเข้าใจแล้วครับว่าไอ้ค่าเพนพื้นฐานตรงเนี้ยมันคิดยังไงเราก็จะสามารถเอาตรงนี้ครับไปต่อยอดในการคิดออฟเมืองอัลเบอร์ตาได้ครับผมตารางตัวนี้ครับเป็นตารางที่ผมทำการจำลองในการทำออฟเมืองอัลเบอร์ตาที่เป็นออฟค่าเพนพื้นขึ้นมาเองครับเห็นครั้งแรกอาจจะดูงงๆครับผมเดี๋ยวค่อยๆตามผมมาช้าๆแล้วนะครับเริ่มจากตารางซ้ายสุดก่อนครับตารางซ้ายอันนี้ครับจะเป็นค่าเพนพื้นฐานที่ผมเอามาอ้างอิงก่อนที่จะเริ่มทำออฟว่าเรามีค่าเพนพื้นเท่ากับกี่หน่วยตีเป็นค่าเพนเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ครับโดยที่ผมจะเพิ่มขึ้นทีละ 20% นั่นเองครับผม20 40 60 80ไปจนถึง 200% ครับจากนั้นครับตารางอีก4อันตรงนี้ครับมันคือตารางที่เราเอาไปทำออฟแมวเมืองอัลเบอร์ตาขึ้นมาครับโดยที่ออฟที่ผมใช้อ้างอิงจะเป็นออฟเจาะเลเวล10เอาเวก5ครับผมเข้าใจว่าออฟเลเวล10เอาเวก5เป็นอะไรที่ค่อนข้างทำยากนะสำหรับออฟเมืองนักดาบหรือออฟเมืองพ่อค้าเนี่ยสำหรับผู้เล่นที่เป็นคนที่งบน้อยหรือสายฟรีนะครับแต่ผมมองว่าถึงจะยากแต่มันทำได้ครับแล้วมันน่าจะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นเอ็นเกมของสายฟรีและแน่นอนว่าทางช่องของเราครับผมเป็นช่องคนงบน้อยแล้วครับผมก็ต้องเอาใจคนงบน้อยเป็นหลักก็เลยคิดคำนวณแบบของคนงบน้อยให้ดูนั่นเองนะผมก็ไปทำการคำนวณมาครับว่าสมมติว่าเราทำออฟเข้าไป1แถวครับ3แถว6แถว9แถวครับผมทำเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มเพนพื้นเข้ามาเนี่ยตีเป็นเลขกี่หน่วยครับแล้วหน่วยตรงเนี้ยนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากของเดิมผมก็ไล่ไปสารพัดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบแล้วก็คำนวณหาอะไรหลายๆอย่างนะครับผมโดยที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆกันเลยครับอันนี้เป็นสมมุติเบสเพนมี900หน่วยเท่ากับ 40%ผมทำออฟเพนเข้าไป1แถวที่เลเวล10เอาเวก5ครับผมเพนของผมเนี่ยจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาจาก900เป็น 1,116 หน่วยหรือถ้าเกิดว่าตีเป็นค่าเพนตรงนี้ครับเท่ากับ 44.8% ซึ่งก็ใช้ไฟล์เมื่อสักครู่ของผมคำนวณออกมาครับเท่ากับว่าเราได้ค่าเพนตรงนี้ครับเพิ่มขึ้นมาต่อออฟ1แถวเนี่ยเท่ากับไฟนอลเพน 4.8% นั่นเองจากนั้นครับผมก็เอาเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มขึ้นตรงนี้ครับผมว่าโอเคมันเพิ่มขึ้นมา 4.8% น่ะมันนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากค่าพื้นฐานค่าเดิมเพื่อที่จะหาความคุ้มนั่นเองครับผมตารางหลังสุดอันนี้ครับเอาแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยคือผมหาความคุ้มนั่นเองครับเพราะว่าออฟเพนอย่างที่เรารู้กันครับมันอิงกับค่าเพนพื้นพอค่าเพนพื้นเนี่ยมันจะมีช่วงที่แตกต่างกันช่วงที่คุณยังทำไม่ถึงแคปที่มันติดได้ 100% เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าค่าเพนของคุณเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับว่าทำแล้วเนี่ยมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันต้องใช้ค่าเพนดิบเยอะขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ได้เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นค่าความคุ้มค่าของมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆผมก็เลยคำนวณตรงนี้ออกมานั่นเองทีนี้ครับผมการที่ผมไปคำนวณค่าความคุ้มค่าเนี่ยมันบอกอะไรได้ครับมันจะทำให้เรารู้ครับว่าเมื่อไหร่ที่ทำออฟเพนแล้วคุ้มครับเรามาดูในส่วนของอัตราการเติบโตของเทรนด์ในส่วนของค่าความคุ้มค่าครับผมช่วงแรกๆเนี่ยทำมันค่อนข้างคุ้มครับสังเกตว่าค่าความคุ้มค่ามันสูงมากเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันยังใช้ค่าเพนดิบค่อนข้างน้อยจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงครับอันนี้มันเป็นออฟแถวเดียวจะดูยากเดี๋ยวมาดูที่9แถวครับจะเห็นภาพง่ายๆเนี่ยครับตอนแรกคุ้มมากเลยก่อนเพนน้อยๆแล้วมันจะค่อยๆลดลงเพราะว่ามันกินเพนเยอะขึ้นครับถึงแม้ว่าเพนพื้นเราจะเยอะขึ้นครับแต่มันก็กินเพนเยอะขึ้นด้วยซึ่งอัตราการเติบโตในส่วนของออฟตัวเนี้ยมันวิ่งไปไม่ทันกับอัตราที่มันต้องใช้ครับผมทีนี้ครับพอถึงจุดหนึ่งครับที่ค่าเพนเนี่ยมันมีการตันใช่ไหมครับอยู่ที่500หน่วยดิบได้ 5% ก็คือช่วงที่ประมาณสักเนี่ย80-100เนี่ยค่าความคุ้มค่าจากที่มันลดมันจะดีดขึ้นมาครับซึ่งตรงนี้มันก็จะแตกต่างกันไปแต่แตกต่างกันไม่มากแล้วแต่ว่าเราทำออฟกี่แถวถ้าเป็น1แถว3แถวครับผมมันจะดีดขึ้นมาตอนที่คุณมีเพนพื้นประมาณ 100% ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นออฟ6แถวหรือ9แถวครับมันจะดีดขึ้นมาตอนช่วงที่คุณมีค่าเพนพื้นประมาณ 80% เท่านั้นเองครับผมค่าความคุ้มค่ามันจะตีขึ้นมาละตรงนี้ครับมันก็จะเป็นอะไรที่พอบอกได้ว่าโอเคนี่คือจุดที่เรื่องทำออฟเพนแล้วมันคุ้มครับคุ้มกว่าตอนที่เพนน้อยๆอีกแต่ทีนี้ครับผมมันจะมีตารางในส่วนของตรงนี้ครับที่ผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเพราะว่าสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะมองให้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดว่าเทียบต่อกัน1แถวเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับออฟธาตุเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงเนี้ยเอาจริงๆผมมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ในเมื่อหลายๆคนอยากรู้ครับผมก็เลยทำออกมาเผื่อให้ด้วยครับเพราะว่ามันเป็นคำถามยอดฮิตอันนึงเลยสมมุติง่ายๆครับเพนอันนี้เป็นเลเวล10เอาเวก5ถ้าเกิดว่าธาตุเลเวล10เอาเวก5 1แถวมันให้ 15% ใช่ไหมครับ15% ที่ว่าเนี่ยคุณจะต้องมีค่าเพนพื้นเท่าไหร่ครับเพื่อให้ได้ค่าเพนต่อ1แถวเนี่ยได้มากกว่าธาตุครับ
มันก็ต้องแต่สักประมาณ 120% ขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่าน้อยกว่านี้ครับผมมันให้ 100% เนี่ยมันให้เท่ากับ 12.6 ก็คือยังไม่เท่าธาตุนั่นเองครับแต่ค่าเพนมันไม่เหมือนธาตุครับนี่เป็นสาเหตุที่ผมบอกว่ามันจริงๆแล้วมันบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คือค่าเพนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำจนมันได้โบนัสครับมันจะแสดงผล2เท่า 12.6 ที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับมันต้องคูณ2เข้าไปด้วยครับผมมันจะกลายเป็นประมาณ 25% เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับบิลตัวละครแล้วด้วยครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเห็นอะไรที่มันเท่ากันเป๊ะๆเลยผมยกตัวอย่างเป็นออฟ3แถวแล้วนะครับผมออฟเลเวล10เอาเวก5ธาตุ3แถวครับมันจะให้ค่าธาตุเท่ากับ 45% ขณะที่ออฟเจาะเลเวล10 3แถวเอาเวก5ครับผมมันจะให้ค่าเจาะพื้นเท่ากับเพิ่มขึ้นมาอีก 72% เราจะต้องมีค่าเพนพื้นเท่าไหร่ครับเพื่อที่จะให้เอฟเฟกต์ตรงนี้มันเทียบเท่ากับ 45% ของธาตุเพนพื้นของคุณต้องมีค่าเท่ากับ 6,250 หรือว่า 110% ครับเพิ่มตรงนี้เข้าไปอีก 72% คุณจะกลายเป็นเพนพื้นอยู่ที่ 1750 หรือ 155% พอดีเท่ากับ45เป๊ะๆช่วงคุ้มทุนของมันเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณนี้แหละครับผมประมาณสัก 100% 80% นี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็พอจะสรุปได้นะครับว่าออฟเพนเนี่ยมันจะเริ่มทำแล้วคุ้มครับตอนที่ค่าเพนพื้นคุณครับอยู่ช่วงประมาณสัก 80-100% ครับแต่ทีนี้เนี่ยออฟเพนที่ทำมาเนี่ยคุ้มไม่คุ้มยังไงไม่รู้แหละเทียบกับออฟธาตุแล้วมันจะแรงกว่าหรือเปล่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของแต่ละตัวนะครับผมอยากให้เพื่อนๆใช้หลักการคล้ายๆกับการเทียบตัวคูณการ์ดนั่นแหละครับให้มองออฟเมล1แถวครับผมเป็นช่องใส่การ์ด1ช่องการที่เราเปลี่ยนออฟเมลแถวนึงเหมือนกับเราเปลี่ยนการ์ดใบหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามาทำการเทียบตัวคูณกันครับโดยที่ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวละครชูล่าของผมเองครับผมสเตตัสข้างบนอันนี้ครับผมได้ทำการลอกจากตัวผมในเกมมาเรียบร้อยละว่าผมมีค่าเพนค่าโบค่าธาตุอะไรต่างๆเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ที่กี่%บ้างนะครับผมแล้วผมจะทำการจำลองครับโดยที่ผมจะทำการย้ายธาตุของผม3แถวครับโดยที่เลเวลรวมของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับ15มาเป็นออฟเจาะ3แถวที่มีเลเวลรวมเท่ากับ15แทนครับทีนี้เริ่มคำนวณยังไงครับผมก็เริ่มจากออฟธาตุเลยครับผมก็ต้องไปคิดว่าออฟธาตุที่เลเวล15เนี่ยครับรวมเอาเวกออฟแมวของผมแล้วซึ่งผมมีเอาเวกอยู่ที่ขั้น3เนี่ยมันตีออกมาเป็นกี่%เดี๋ยวเริ่มมาดูข้างล่างเลยครับจะเป็นอันที่ผมทำไว้ตรงนี้เนาะออฟธาตุครับผม1แถวให้ 1% ครับผมมีเลเวล15มันตีเป็น 15% ตรงนี้คิดเอาเวก3คือ 30% เนี่ยมันจะตีเป็นออฟธาตุที่มีค่าเท่ากับ 19.5% นั่นเองครับทีนี้ครับผมต้องการเปลี่ยนไปเป็นออฟเจาะเหมือนที่ผมพูดไปให้มองเหมือนเป็นการสลับการ์ดครับผมออฟเพนพื้นครับถ้าเกิดว่าเราไปทำที่เลเวลเท่ากันจะเป็นยังไงเพนพื้น1เลเวลครับจะให้ค่าเพนพื้นเท่ากับ 1.6% ที่15เลเวลจะเท่ากับ 24% ครับแล้วก็รวมที่เอาเวก3เนี่ยมันจะเท่ากับ 31.2% นั่นเองเบสเพนเดิมของผมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 4,280 ครับณปัจจุบันเท่ากับ 90.05% ทีนี้ครับผมก็ต้องคิดว่า 4,280 เนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก 31.2% เนี่ยผมจะได้ค่าเพนพื้นอันใหม่มาอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งคำตอบก็คือ 5,615 ตรงนี้ครับที่ผมไปคำนวณมาเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ตารางตรงนี้ครับเพื่อที่จะคิดออกมาว่าไอ้ค่าตรงนี้ครับผมมันตีเป็นไฟนอลเพนกี่เปอร์เซ็นต์ครับจากนั้นก็จดไฟนอลเพนตรงนี้ออกมาเราเอามาตั้งเทียบกันเอาไว้ครับผมว่าโอเคเบสเพนอันหลังตีเป็นไฟนอลเพนเท่านี้เบสเพนอันแรกตีเป็นไฟนอลเพนเท่านี้ส่วนต่างของทั้ง2อันนี้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งของผมเนี่ยกรณีนี้ได้เพิ่มขึ้นมาเท่ากับ 13.6% นั่นเองครับทีนี้ครับมันก็จะเป็นเหมือนกับการแลกครับว่าผมทำการแลกออฟธาตุตัวเองครับ 19.5% ไปเป็นออฟไฟนอลเพน 13.6% นั่นเองผมก็เอาค่าตัวนี้ไปใส่ในตารางด้านบนครับที่เป็นสแตทของตัวผมเองเสร็จแล้วก็เที่ยวมาดูครับว่าออฟอะไรเนี่ยใช้แล้วแรงกว่านะครับผมอันบนเนี่ยเป็นออฟปัจจุบันครับอันล่างครับผมเปลี่ยนมาเป็นเพน3แถวครับปรากฏว่าเพน3แถวเนี่ยแรงกว่าพอสมควรเลยครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไอ้เป้าหมายที่ผมไปเทสตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวนอนเนอร์ลิตครับผมที่มันแพ้ธาตุไฟครับซึ่งการที่มันแพ้ไฟเนี่ยมันจะทำให้ธาตุไฟของเราเนี่ยมันล้นขึ้นไปเยอะกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันจะมีการชนะธาตุเข้ามาด้วยครับเนื่องจากมอนเตอร์มันเป็นธาตุดินครับก็ต้องเพิ่มดาเมจธาตุไฟตรงนี้เข้าไปอีก 50% ครับผมตรงนี้มันเลยดูห่างแต่ถ้าเกิดเราไปเจอมอนที่ไม่ได้มีการแพ้ชนะธาตุเดี๋ยวผมเอาลบ50ตรงนี้ออกดาเมจมันก็จะลงมาใกล้เคียงกันขึ้นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำออฟเพน3แถวก็ยังแรงกว่าธาตุ3แถวอยู่ดีครับผมสำหรับเนื้อหาในคลิปวันนี้ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างครับผมอันแรกเลยครับมาดูในส่วนของค่าเพนพื้นฐานกันครับเพนพื้นฐานของผมอัตราการเติบโตของมันครับจะมาในลักษณะของช่วงแรกๆเนี่ยเป็นการทบกันขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆคุณต้องใช้ค่าเพนดิบเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้ได้ค่า Final Pen เท่าเดิมครับแต่ว่ามันจะมีเพดานของมันอยู่ครับ500หน่วยค่าเพนดิบจะให้ค่า Final Pen 5% หรือ100หน่วยค่าเพนดิบจะให้ค่า Final Pen 1% นั่นเองครับผมและจุดนี้ครับจะเป็นจุดที่เริ่มไปทำออฟเมลเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วออฟเจาะทำคุ้มที่สุดตอนไหนครับผมเท่าที่ผมไปคำนวณออกมาครับก็คือช่วงที่คุณมีค่าเจาะประมาณสัก 80-100% และก็สามารถทำค่าเจาะตรงนี้ไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเจาะคุณเนี่ยทำให้มันได้โบนัส
2 เท่าได้ครับผมจะทำให้เอฟเฟกต์ของออฟเจาะต่อแถวของคุณเนี่ยมันมากกว่าออฟธาตุแล้วก็ทำให้มันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพต่อช่องคุ้มค่ากับการทำออฟธาตุในประดับนั่นเองครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับการที่คุณจะเอาไปเทียบระหว่างออฟธาตุกับออฟเจาะเนี่ยคุ้มไม่คุ้มยังไงครับมันต้องอาศัยการคำนวณช่วยโดยที่คุณจะต้องไปคิดออกมาครับว่าออฟเมลที่คุณจะย้ายเนี่ยในส่วนของธาตุมันตีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในส่วนของเจาะที่คุณจะทำขึ้นไปเนี่ยมันได้เป็นค่าพื้นเท่าไหร่ค่าความแตกต่างระหว่างพื้นตอนแรกกับพื้นตอนหลังมันตีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับที่เป็นส่วนของค่าความแตกต่างระหว่างธาตุกับไฟนอลเพนมาเทียบกับสแตทของตัวละครคุณเองในเกมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณวิ่งไปทางไหนมันแรงกว่ากันนะครับผมโอเคครับก็เป็นอันจบไปแล้วนะครับสำหรับออฟเจาะเทียบกับออฟธาตุนะครับผมซึ่งสำหรับตัวผมนะครับคำตอบเนี่ยน่าจะออกมาในทางแนวโน้มที่ว่าผมทำออฟเจาะน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอเปลี่ยนของอีกนิดนึงตัวละครแต่ละตัวผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับผมทีนี้ครับเดี๋ยวคลิปในวันหลังเนี่ยครับผมก็จะมาพูดถึงส่วนของการเทียบออฟเจาะกับออฟสแตทกันบ้างครับอันนี้มันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเดี๋ยวผมจะทำคลิปตามมาอีกทีถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ผมมีข่าวจะแจ้งนิดนึงนะครับหลังจากที่ผมโพสต์คลิปนี้ไปแล้วเนี่ยผมอาจจะหายไปสักพักนึงประมาณสัก2 อาทิตย์เลยทีเดียวเพราะว่าช่วงสิ้นเดือนเนี่ยครับงานผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยล่ะครับแล้วก็ต้องมาช่วยแฟนเนี่ยขนของย้ายคอนโดนะครับก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปสักพักแต่ว่าไม่ได้เลิกทำช่องหรือว่าหายไปไหนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะสอบถามอะไรครับผมหรือว่ามีอะไรจะพูดคุยแบ่งปันกันนะครับก็สามารถอินบ็อกซ์มาหาผมได้หรือว่าจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าผมพอมีเวลาว่างๆเนี่ยผมจะมาตอบให้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ